สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับสำหรับหัวข้อ Incrementing the Value เป้าหมายของหัวข้อนี้นะครับเขาจะให้เราทำการเพิ่มค่าให้กับตัวแปรเพื่อตรวจสอบจำนวนอัญมณีที่เราทำการเก็บมานะครับสำหรับหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะให้เราทำการเก็บอัญมณีแล้วก็ทำการเพิ่มค่าอัญมณีที่เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับแต่ในหัวข้อก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะรู้จำนวนของอัญมณีที่แน่นอนนะครับว่ามีอยู่กี่เม็ดแต่สำหรับหัวข้อนี้นะครับเขาจะทำการสุ่มอัญมณีขึ้นมาซึ่งในการรันโค้ดแต่ละครั้งเนี่ยจำนวนอัญมณีที่ปรากฏขึ้นมาก็จะไม่เท่ากันนะครับดังนั้นในการตรวจสอบอัญมณีแบบนี้เราก็ต้องใช้ลูปที่เหมาะสมในการเช็คค่าอัญมณีนะครับโดยวิธีการเนี่ยเราต้องทำการเคลื่อนที่ไปจนสุดกระเบื้องนะครับก็คือต้องเคลื่อนที่มาจนถึงจุดสุดท้ายและเราต้องทำการตรวจสอบกระเบื้องทุกแผ่นว่ามีอัญมณีอยู่หรือเปล่านะครับหากกระเบื้องแผ่นไหนมีอัญมณีอยู่นะครับเราก็ทำการเก็บอัญมณีจากนั้นก็ทำการรวมอัญมณีเข้าไปในตัวแปร Gem Counter เหมือนเดิมนะครับโดยวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับเราก็สามารถเขียนได้2แบบด้วยกันนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าการที่จะเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของกระเบื้องเนี่ยเราก็ต้องทำการใช้ลูปถูกไหมครับเพื่อที่จะนำฮอปเปอร์จากจุดเริ่มต้นมาที่จุดสุดท้ายจากหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับเราใช้ loop for เนื่องจากเราทราบจำนวนอัญมณีที่แน่นอนนะครับแต่ในหัวข้อนี้เนี่ยเราไม่ทราบจำนวนอัญมณีที่แน่นอนดังนั้นเราก็สามารถใช้ loop while นะครับในการเคลื่อนที่มาเก็บอัญมณีได้หรือเราจะใช้ loop for เหมือนกับหัวข้อก่อนหน้านี้ก็ได้เนื่องจากว่าถึงแม้เราจะไม่ทราบว่าเรามีจำนวนอัญมณีที่ต้องเก็บกี่เม็ดแต่เราทราบจำนวนกระเบื้องที่เราต้องเดินว่ามีกี่ช่องนะครับดังนั้นถ้าเราใช้ loop for มาใช้ในการแก้ปัญหานี้นะครับเราก็จะใช้ loop for ตามจำนวนกระเบื้องที่มีอยู่ก็ได้นะครับคราวนี้เราลองมาเขียนโปรแกรมกันดูนะครับว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมได้ยังไงบ้างเราก็จะเริ่มจากการสร้างตัวแปร Gem Counter ก่อนนะครับเราก็ใช้คำสั่ง var ตามด้วยชื่อตัวแปร Gem Counter นะครับแล้วก็เราจะทำการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร Gem Counter ก็คือค่า0นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็จะสั่งให้ Hopper ทำการเก็บอัญมณีนะครับเราจะเห็นว่าลักษณะการทำงานเนี่ยจะเป็นการทำงานที่ซ้ำๆกันก็คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องแล้วก็ตรวจสอบว่ามีอัญมณีหรือเปล่านะครับในกรณีที่มีอัญมณีก็จะให้ Hopper ทำการเก็บอัญมณีในกรณีที่ไม่มีอัญมณีก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นในหัวข้อนี้เราจะใช้ loop while เข้ามาช่วยนะครับโดยเงื่อนไขในการตรวจสอบของ loop while ว่าณตอนนี้เรามาถึงจุดสุดท้ายหรือจุดสิ้นสุดแล้วหรือยังนะครับก็คือจุดนี้เงื่อนไขที่ใช้ในการตรวจสอบก็คือด้านหน้าถูกบล็อกด้านซ้ายถูกบล็อกและด้านขวาถูกบล็อกนั่นเองนะครับเรามาเริ่มจากการใช้ loop while กันก่อนนะครับเงื่อนไขของเราก็คือเมื่อไบต์มายืนอยู่ที่จุดนี้ก็คือจุดสิ้นสุดนะครับเราจะให้หลุดออกไปจาก loop while นะครับจากเงื่อนไขในการตรวจสอบเราจะพบว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะเข้ามาทำงานใน loop while นะครับเงื่อนไขเป็นจริงก็ต่อเมื่อไบต์ยืนอยู่ที่จุดนี้ถูกไหมครับแต่ในการทำงานเนี่ยไบต์ก็จะยืนที่จุดนี้ก่อน
นะครับแต่ละจุดเรื่อยๆจนกว่าจะมาถึงจุดสิ้นสุดก็คือตรงนี้ดังนั้นเงื่อนไขนี้จะเป็นเท็จไปตลอดจนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายเราจึงใช้ operator not เข้ามาช่วยให้เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับเพื่อที่จะเข้ามาทำงานในลูปต่อไปนะครับเราก็จะให้ไบต์ทำการตรวจสอบบนกระเบื้องแผ่นที่ยืนอยู่ว่ามีอัญมณีอยู่หรือเปล่าโดยการใช้ if statement เข้ามาช่วยกรณีที่ Hopper ยืนอยู่บนกระเบื้องแผ่นที่มีอัญมณีอยู่นะครับเราก็จะให้ Hopper ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem จากนั้นเราจะเพิ่มค่าอัญมณีให้กับตัวแปร gem counter ทีละหนึ่งนะครับส่วนกรณีที่ Hopper ยืนอยู่บนกระเบื้องที่ไม่มีอัญมณีก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับถัดไปในกรณีที่ Hopper เดินมาถึงจุดทางแยกก็คือจุดนี้นะครับเราจะพบว่าจะมีการบล็อกด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายนะครับในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะให้ Hopper ทำการเลี้ยวขวานะครับเราก็จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขโดยการใช้ if statement ครับในกรณีที่เกิดเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นให้ Hopper ทำการเลี้ยวขวาโดยใช้คำสั่ง turn right จากนั้นเมื่อทำการตรวจสอบอัญมณีบนกระเบื้องแผ่นที่ยืนอยู่เสร็จแล้วเราก็จะให้ Hopper เคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องด้วยคำสั่ง move forward จากนั้นเรามาทำการรันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับถัดไปเราลองใช้ลูป while ในการแก้ปริศนานี้ดูบ้างนะครับโดยเงื่อนไขในการตรวจสอบนะครับยังคงเหมือนเดิมเราเปลี่ยนแค่ลูป while เป็นลูป for นะครับให้เรานับจำนวนกระเบื้องนะครับว่ามีกระเบื้องอยู่กี่แผ่นเราจะให้ไบต์เดินทั้งหมด16ช่องโดยที่เงื่อนไขด้านในยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนกับลูป while ต่อไปเราลองมารันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับจากการรันโค้ดทั้ง2แบบนะครับเราจะพบว่าไม่ว่าเราจะใช้ loop while หรือ loop for นะครับก็ได้ผลลัพธ์การทำงานที่เหมือนกันนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ incrementing the value การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ